สวัสดีครับพี่ชาแนลครับวันนี้อยู่กับเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ WL Mouse ครับชื่อรุ่นว่าควรนะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้ครับมันทำให้ผมตื่นเต้นมากนะครับเมื่อเริ่มทำการหาข้อมูลแล้วก็เริ่มทำการรีวิวเมาส์เพราะว่ามันมีความสามารถบางอย่างที่แตกต่างกับเมาส์ทั่วไปในตลาดมากๆนะครับแล้วก็ดูจะเป็นอะไรที่มีลูกเล่นที่สนุกมากเลยคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับข้อมูลของเมาส์ตัวนี้ครับแล้วก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีข้อมูลที่น่าจะหาไม่ได้จากที่ไหนครับผมเล่าให้ฟังอย่างแรกเลยครับ WL Mouse ตัวนี้นำเข้าโดยร้าน Mouse Innovation นะครับนี่ Mouse Innovation ครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว Limited นะครับก็จะมีหลักๆอยู่3ลวดลายนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเมาส์สีแดงครับกล่องสีแดงซึ่งจะเป็นตัวที่ฉลองครบรอบปีมานะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่า2026นะถ้าเกิดดูดีๆ2026นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโลโก้เหมือนเป็นม้าหน่อยคือปีนี้เป็นปีม้านะครับแล้วก็ภาษาจีนตรงนี้ผมแปลแล้วมันน่าจะแปลว่าเหมือนแบบ Limited ปีม้าอะไรประมาณนี้นะครับก็มาในโทนกล่องสีแดงสวยมากนะครับยาวๆแล้วก็นี่คือหน้าตาตัวเมาส์ครับโคตรสวยเป็นแมกนีเซียมนะครับแล้วก็เป็นแมกนีเซียมตัวแรกของแบรนด์นะครับที่ไม่มีรูซึ่งปกติแล้ว WL Mouse เขาจะเป็นเมาส์ที่มีรูหมดเลยนะครับตัวนี้คือตัวแรกที่ไม่มีรูนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างครับอันนี้เจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับแต่ตัวแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแมกนีเซียมทึบทุกด้านนะครับแล้วก็ลวดลายตรงนี้มันจะเป็นกราฟิกลายม้านะครับตรงนี้แล้วก็นี่คือตัวรับ polling rate 8,000 ครับมาในรูปแมวเป็นกลมๆนะครับตรงนี้เป็นฐานตั้งนะครับแล้วก็เป็นหูแมวแล้วก็ตรงนี้เป็นจอครับที่มันสามารถเปลี่ยนสีหน้าได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้รองรับ AI voice over พูดง่ายๆคือเราสามารถสั่งการตัวเมาส์โดยพูดใส่เจ้าตัวรับตัวนี้ครับซึ่งอันนี้สนุกมากผมโคตรชอบเลยเดี๋ยวท้ายคลิปสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็เป็นพวกของเบสิกครับใส่เคเบิล1เส้นฟีดเทฟลอนอีก1ชุดครับน่าจะเป็นฟีดคอนโทรลนะแล้วก็ที่ติดมาจากโรงงานเขาจะติดฟีดดอทมาจากโรงงานนะครับกริปเทปครับอีก2แบบแล้วก็ฟีดดอทอีก1ชุดครับเป็นน่าจะเป็นฟีดสายสปีดนะครับแล้วก็กระดาษใบนี้เป็นคู่มือครับเกี่ยวกับเรื่องของ AI voice over นะครับว่าพูดคำไหนให้ตัวเมาส์มันทำงานยังไงครับอันนี้เขาจะบอกไว้หมดเลยเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันเจ้าฮวนครับทำมาจากแมกนีเซียมครับซึ่งเป็นแมกนีเซียมน่าจะ 100% เลยนะครับสัมผัสได้ถึงความเป็นเหล็กความเป็นโลหะนะครับน้ำหนักเนี่ยรีดได้อยู่ที่ราวๆ50 กรัมเด๊ะๆเลยครับ 50.00 เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเจาะรูครับด้านบนเป็นแมกนีเซียมทึบครับเป็นตัวแรกของแบรนด์ที่เป็นผิวทึบนะครับพื้นผิวตัวนี้ครับเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะครับคือผมไม่แน่ใจว่าเขาเคลือบสารอะไรแต่รู้สึกว่าเวลามือเหงื่อออกมาจับแล้วรู้สึกหนึบดีไม่ได้เกิดอาการลื่นนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแมกนีเซียมครับมันจะเป็นวัสดุที่เก็บอุณหภูมิครับเวลาเราเล่นในห้องเย็นๆห้องแอร์ตัวเนี้ยพื้นผิวตัวนี้จะรู้สึกเย็นพอสมควรเลยก็อันนี้เป็นข้อดีของวัสดุตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็จะเป็นพลาสติกแบบเจาะรูนะครับแล้วก็สังเกตนะครับตรงนี้จะมีแค่ปุ่มเปิดปิดเท่านั้นจะไม่มีปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยน DPI เราสามารถไปเปลี่ยนในซอฟต์แวร์ของเขาก็ได้หรือว่าจะออกคำสั่งด้วยเสียงใส่ตัวรับนี้ได้เหมือนกันนะครับเรื่องของงานประกอบผมสัมผัสได้ว่างานประกอบโคตรดีเลยรู้สึกแน่นหนาดีนะครับแล้วก็เวลาบีบแรงๆไม่เกิดอาการกรอบแกรบนะครับตัววัสดุไม่เกิดอาการยุบนะครับไม่ยุบไม่โยบอันนี้จริงๆเลยอันนี้ผมบีบแรงเหมือนกันสังเกตครับไม่มีเสียงกรอบแกรบเลยไม่ยวบด้วยอันนี้งานประกอบผมถือว่าผ่านมากๆตัวสวิตช์แน่นหนาดีครับไม่เกิดอาการโยกครับงานดีไซน์เกี่ยวกับวัสดุค่อนข้างดีครับเรื่องการออกแบบกราฟิกรู้สึกว่าเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่สวยอะโคตรสวยเลยเรื่องสำคัญคือเรื่องของรูปทรงครับเมาส์ตัวเนี้ยตามข้อมูลคือเขามีรูปทรงที่คล้ายกับ Razer Viper Mini นะครับก็ภาพนี้จาก Elo-Shape นะครับสังเกตว่าเมาส์ทั้ง4ตัวเนี่ยมีไซส์ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับอยากให้เพื่อนๆดูเรื่องของความยาวก่อน116 119 118 118คือมันมีความใกล้กันมากๆนะครับความกว้างก็ใกล้กันส่วนสูงก็ต่างกันมิลนึงนะครับ38 39 38 39นะครับแล้วก็น้ำหนักต่างกันคือสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเจ้าฮวนเนี่ยมันมีความคล้ายกับ Viper Mini แล้วก็คล้ายกับ Hitscan Hyperlight แล้วก็คล้ายกับพวก ATK F1 V2 เช่นกันนะครับคือจะเป็นเมาส์ที่ออกแนวเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็จุดคลิกจะมีความต่ำทั้ง4ตัวเลยนะครับเป็นเมาส์ที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความคอดๆหน่อยสังเกตครับเมาส์4ตัวนี้มีความคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเคยจับพวกนี้มาก่อนพอมาจับควรคิดว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายครับมีความคล้ายๆกันแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเรื่องของสวิตช์คลิกว่ะคือมันจะมีความเว้าหน่อยมีความสอดรับกับนิ้วดีแล้วก็จุดคลิกต่ำเป็นเมาส์ที่จุดคลิกค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็แน่นอนเหมาะกับคนที่จับแบบคอกริปฟิงเกอร์ทิปหรือว่าจับแบบปาล์มได้เหมือนกันถ้าคนมือเล็กนะครับส่วนคนมือใหญ่แบบผมก็จับคอกริปแล้วกัน
ค่อนข้างโอเคดีครับนิ้วนางกับนิ้วโป้งมีความคีบตัวเมาส์ได้ดีหนีบตัวเมาส์ได้ดีนะครับเรื่องของเซนเซอร์ครับก็ใช้เป็น PICART 3950 HS นะครับสังเกตว่าชื่อมันจะแปลกหน่อยเพราะว่าทาง WL Mouse เนี่ยเขามีการคัสตอมมีการไปจูนเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับทำให้เซนเซอร์ตัวนี้ถือว่าอยู่ในระดับท็อปของวงการเกมมิ่งเกียร์ครับแล้วก็ไฮไลท์เลยซึ่งผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันคือเรื่องของ MCU หรือว่าตัวประมวลผลนะครับเขาใช้เป็น Nordic Series 54H20 นะครับหรือพูดง่ายๆเราจะเห็น MCU ตัวนี้นะครับในเมาส์ ATK Extreme นะครับซึ่ง MCU ตัวนี้ครับเขาจะเป็นการประมวลผลแบบ Dual นะครับจะช่วยกันประมวลผลทำให้เรื่องของค่า Click Latency การส่งสัญญาณเนี่ยมีความรวดเร็วที่สุดนะครับสรุปง่ายๆแล้วกัน MCU ตัวนี้ถือว่าเป็นท็อปที่สุดในพวกเกมมิ่งเกียร์ในปัจจุบันนะครับสวิตช์คลิกตัวนี้ครับใช้เป็น Omron Optical นะครับแน่นอนเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรบวกกับงานดีไซน์เรื่องของปุ่มครับซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นแมกนีเซียมใช่ไหมครับมันทำให้ตัวสวิตช์มีความนิ่งมากๆนะครับแล้วก็จะให้เสียงการคลิกที่ค่อนข้างเบาแล้วก็มีความแหลมๆหน่อยๆนะครับเนื่องจากวัสดุตัวนี้แหละคือผมรู้สึกว่ามันจะมีความแน่นกว่าเมาส์พลาสติกคือข้อดีของเมาส์แมกนีเซียมคิดว่าเป็นเมาส์ที่ใช้แรงในการคลิกไม่ค่อยเยอะแล้วก็ตัวสวิตช์มีความนิ่งอันนี้เป็นข้อดีเลยลองฟังเสียงนิดนึงฮะนี่ครับมันจะมีความแหลมๆแล้วก็รัวมากคลิกได้รัวมากมันจะมีความเด้งไวเด้งสู้นิ้วดีแล้วก็นิ่งครับไม่โยกไม่วอบเบิลนะครับสคอร์วิวเงียบตัวเมาส์ครับสามารถตั้งค่าผ่านเว็บซอฟต์แวร์ได้นะครับของ WL Mouse นะครับกดเข้ามาเราจะเจอหน้านี้ครับคือตอนแรกเพื่อนๆอาจจะยังงงอยู่ซึ่งตอนแรกผมงงมากว่ามันต้องเข้าตรงไหนวะให้คลิกที่ตัวเมาส์นะครับคลิกที่ตัวเมาส์แล้วก็รอแป๊บหนึ่งโอเคเข้ามาเขาจะมีหน้าประมาณนี้นะครับการรีแมปปุ่มนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็นเรื่องของ performance ครับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 โอเคเลือก 8,000 เลย debug distance 3 ค่านะครับแล้วก็ debug time ตัวเนี้ยเราสามารถปรับดีเบลได้ที่0ด้วยนะครับนั่นแปลว่าเราสามารถสแปมเมาส์ได้รัวมากๆแต่ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ปรับที่0นะคือ3-4-5นะครับคิดว่าประมาณนี้น่าจะดีครับ Angle Tune ปรับได้นะครับ Sleep Time ประหยัดพลังงานปรับได้นะครับตรงนี้ครับ High Speed Mode สามารถมาติ๊กเปิดได้นะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวเมาส์ก็จะมีค่า latency ที่ต่ำมากๆนะครับตัวเซนเซอร์จะทำงานแบบขั้นสูงสุดเลยแต่ก็อาจจะกินแบตพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ Turbo Mode นะครับซึ่ง Turbo Mode ก็คือเรื่องของ FPS 20,000นั่นแหละนะครับ 20K คือตัวเมาส์จะมีการสแกนกับแผ่นรองเมาส์ประมาณ 20,000 ครั้งต่อวินาทีนะครับเวลาถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราตวัดเมาส์ไวๆนะครับตัวเมาส์จะมีการอ่านค่าที่ติดหนึบเป้ามากๆนะครับก็แน่นอนมันจะแทร็กดีแต่ก็อาจจะกินแบตนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้ Turbo Mode เนี่ยเราจะต้องเปิด High Speed Mode ไปด้วยนะครับเราไม่สามารถมาเปิด Turbo Mode อย่างเดียวได้ก็ต้องเปิด2อันพร้อมกันนะครับแล้วก็ motion sync ripple angle สามารถปรับได้ครับแล้วก็ตัวนี้ lock combination คือเรื่องของการแบบล็อกปุ่มไว้ไม่ให้มันสลับเรื่องของ polling rate ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ก็เปิดไว้นั่นแหละตรงนี้ DPI ครับแล้วก็ macro แล้วก็ alter เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเซตไฟตรง circle view นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิกอีกตรงนี้เป็น dongle screen นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญเหมือนกันซึ่ง dongle ตัวนี้ครับตัวรับ 8K ตัวนี้ครับเราสามารถแทรกพวกไฟกิฟต์ได้หรือว่าสามารถเปลี่ยนหน้าตาของเจ้าแมวตัวนี้ได้ซึ่งเขาจะมี preset อยู่ตรงนี้ครับจะมีหลายแบบเลยก็ให้เราลากมานะครับสมมุติเราอยากได้หน้านี้เราก็ลากมาแล้วมาปล่อยตรงนี้ครับตรงคำว่า main นะครับพอเรากดอัปเดตเสร็จแล้วนะครับสังเกตนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะเป็นที่เราลากใส่เมื่อกี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับ Custom Mic เนี่ยเราสามารถสร้างไฟล์กิฟที่เรามีลากมาในนี้ได้เหมือนกันนะครับ Polling Rate นะครับ 8,000 ยาวๆแน่นอนครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับคือเจ้าตัวรับตัวเนี้ยเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับในการตั้งค่าต่างๆของตัวเมาส์เช่นเรื่องของการเปลี่ยน DPI เปลี่ยน polling rate เปิดการใช้งานเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยซึ่งเขาจะมีวิธีบอกในคู่มือตัวนี้นะครับทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับคือผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่ค่อยรับคำสั่งเท่าไหร่แต่ถ้าภาษาจีนมันจะฟังรู้เรื่องเลยซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันใช้ AI ในการประมวลผลนะครับเขาไม่ได้ใช้การอัดเสียงทิ้งไว้นะเราจะต้องมีการพูดให้มันคล้ายกับคำสั่งในนี้มากที่สุดนะครับคือตอนแรกเราจะต้องมีการทักทายตัวรับตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้มันรอรับคำสั่งนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเขาบอกว่าให้พูดว่า Hi WL ซึ่งผมก็ลองน่าจะประมาณ 20-30 รอบแล้วมันไม่รับคำสั่งเลยนะครับนั่นแหละครับผมก็เลยจะลองใช้เป็นภาษาจีนดูนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไอ้คำแปลอังกฤษตรงเนี้ยไปแปลเป็นภาษาจีนใน Google Translate ได้นะครับว่าแล้วก็ลองกดดูว่ามันต้องพูดว่าอะไรนะครับโอเค Hi วันหลิง
เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีคิ้วขมวดตรงเนี้ยจะเป็นหน้างงอันเนี้ยแปลว่ามันกำลังรอรับคำสั่งอยู่นะครับเสร็จแล้วผมอยากจะลองเปลี่ยน DPI เป็น400นะครับผมก็ลองเอา Google ไปแปลว่า DPI 400เนี่ยมันต้องพูดว่าอะไร DPI ซื้อไป DPI 400โอเค Hi วันหลิง DPI ซื้อไปนี่เห็นไหมไฟกระพริบแปลว่าตอนนี้ DPI 400แล้วโอเคเมาส์ช้าแล้วนะครับแล้วผมอยากจะลองเปลี่ยนกลับเป็น DPI 800ครับอย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน DPI 800ต้องพูดคำว่า DPI 800 DPI ป้าป่ายนะ DPI ป้าป่ายคือ DPI 800นะโอเค Hi วันหลิง DPI ป้าป่ายโอเคเห็นไหมกระพริบแล้วเนี่ยแหละครับมันก็ตื่นเต้นดีมันก็แปลกดีนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองใช้ระบบตัวนี้เหมือนกันแต่ถามว่าถ้าเราเอาไปเล่นจริงเราจะมาแบบเฮ้ยวันหลิง DPI ป้าป่ายเราจะทำแบบนั้นไหมหรือว่าถ้าเกิดการที่มีปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ใต้ตัวเมาส์กดแล้วมันจะสะดวกกว่าซึ่งอันนี้ก็ลองคิดเอาเองดูแล้วกันแต่ถามว่าสนุกไหมผมรู้สึกผมชอบนะแล้วผมก็ลองอ่านดูว่าปุ่มไหนมันต้องพูดว่าอะไรแล้วเราก็เอาไปแปลเป็นภาษาจีนซึ่งจริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาก็รองรับนะครับเพียงแต่ว่าภาษาจีนมันจะไวกว่าผมรู้สึกอย่างนั้นเท่าที่ผมได้ทดสอบนะภาษาอังกฤษก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน Hi วันหลิง DPI 800เปลี่ยนเหมือนกันนะครับภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจีนดูจะไวกว่าประมาณนั้นซึ่งคำสั่งต่างๆเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับเปลี่ยน polling rate เปลี่ยน DPI เปลี่ยนพวก ripple angle อะไรประมาณนั้นสามารถเปลี่ยนได้เกือบหมดเลยโอเคครับความรู้สึกในการใช้งานผมขอพูดถึงเรื่องของงานประกอบเรื่องของสเปคก่อนแล้วกันผมรู้สึกว่าเจ้าฮวนตัวนี้ทำได้โคตรดีเลยคือวัสดุดีงานประกอบดีอันนี้ไม่เถียงแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรต่างๆดีมากวัสดุมีความแข็งแรงแน่นหนามากงานประกอบดีมากไม่กรอบแกรบเลยถือว่าอยู่ในขั้นท็อปเทียร์ของเมาส์จีแล้วล่ะ WL Mouse นะครับแล้วก็เรื่องของสเปคที่ให้มาอย่างที่บอกเซนเซอร์ 3950HS นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันคือเรื่องของ MCU ครับเขาใช้เป็นแบบ Dual Native เราสามารถใช้ polling rate 8000 ได้ชิวๆเลยนะครับเพราะว่าตัว MCU เขามีการประมวลผล2ตัวเนี่ยมันจะช่วยการประมวลผลนะครับแล้วก็จะทำให้การส่งสัญญาณมีความเร็วความไวที่สุดอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนะครับ MCU Series 54H20 ถือว่าเป็นตัวท็อปของ MCU ในปัจจุบันแล้วคิดว่าถ้าแบรนด์ไหนใช้ MCU ตัวนี้นั่นแปลว่าเมาส์ตัวนั้นมันดีแน่นอนเรื่องต่อไปคือเรื่องของรูปทรงครับก็นั่นแหละมันเป็นเมาส์แบบทรงเล็กหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าคนมือใหญ่แบบผมสามารถจับได้โอเคนะครับเพราะว่าผมก็เคยจับมาก่อน Hitscan Hyperlight ผมก็บอกแล้วว่ามันเป็นสุดยอดเมาส์ประจำปีของผมนะครับนั่นแปลว่าเรื่องของรูปทรงผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็มั่นใจเหมือนกันว่าคนที่มือใหญ่คนอื่นๆนะครับมาจับอะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะปรับตัวได้นะครับเราก็ไปจับแบบคอกริปหรือว่าฟิงเกอร์ทิปก็ได้หรือว่าคนมือเล็กจับแบบปาล์มคิดว่าได้แน่นอนนะครับแล้วก็ไอ้พื้นผิวแมกนีเซียมตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นพื้นผิวที่เก็บอุณหภูมิตอนนี้ผมอัดในห้องแอร์เมาส์เริ่มเย็นแล้วก็รู้สึกว่าพื้นผิวค่อนข้างหนึบครับเขามีการเคลือบมาที่โอเคมากๆมีความฝืดมากๆเนี่ยลองฟังเสียงเวลาถูหนึบมากนะครับถ้าใครสนใจครับ Mouse Innovation นำเข้ามาขายนะครับมี2ราคาเหมือนเดิมนะครับราคา Shopee กับราคาสั่งซื้อทางหน้าแฟนเพจนะครับถ้าใครจะกดราคาทาง Shopee ครับก็ผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับก็คลิกใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็จะมี3รุ่นให้เลือกนะครับที่เป็นตัว Limited นะครับคือรุ่นปีมาตัวนี้แล้วก็รุ่น Neko รุ่นตัวแมวนะครับแล้วก็ Celadon นะครับเป็นโทนสีฟ้าหน่อยๆพร้อมกับรับประกัน1ปีจากทางร้าน Mouse Innovation นะครับก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะข้อมูลครบถ้วนที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะข้อมูลเยอะกว่าของต่างประเทศอีกนั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ซื้อไหวแล้วก็อยากจะหาเมาส์แมกนีเซียมดีๆสักตัวคิดว่าเจ้าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืมไปเล่นเรื่องของ voice over นะครับมันสนุกเหมือนกันลองแปลภาษาจีนดูแล้วกันแล้วก็ลองพูดตามนะครับผมสาธิตไว้แล้วประมาณนี้ไปช้อปปิ้งกันครับ